สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่เปี่ยนปัญญาปฏิโปวัดอรัญญวิเวกจังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาชีวิตและจิตปล่อยวางใจก็สงบเรามาฟังหลวงปู่เปี่ยนท่านเทศสอนด้วยกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบัดนี้พากันตั้งใจถึงเวลากาลสมัยที่พวกเราจะได้พากันประพฤติปฏิบัติเพื่อฝึกฝนอบรมธรรมะทำความเข้าใจให้รู้ซึ่งกาลสมัยในวันนี้เป็นวันค่ายพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงหลักพระพุทธศาสนาชื่อว่าเป็นแกนหรือเป็นหัวใจเป็นพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงโอวาทพระปาติโมกข์วิวัฒธรรมความบริสุทธิ์แต่ในเบื้องต้นนั้นที่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเป็นพระขีณาสพหรือเอหิภิกขุในพระพุทธศาสนานั้นคำว่าเอหิภิกขุนั้นก็คือพระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงอุปสมบทให้พระขีณาสพทั้งหลายนั้นก็คือผู้บรรลุธรรมเป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสอาสวะทั้งหลายที่นอนอยู่ในจิตใจของท่านคืออะไรก็คือความโลภและความโกรธและความหลงท่านปลดปลงออกให้หมดจากดวงจิตดวงใจของท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วพระขีณาสพอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้นแม้เวลาปรงขันธ์หรือปรงรูปร่างกายวางรูปขันธ์รูปธรรมนามธรรมปล่อยวางขาดจากดวงใจของท่านไม่มีความเยื่อใยไม่มีความติดขัดข้องอยู่ในรูปธรรมนามธรรมนี่ว่าวางขันธ์ห้าให้หมดสิ้นไปรู้แจ้งเห็นจริงเรียกว่าพระขีณาสพอรหันต์ทั้งหลายเมื่อวางได้แล้วก็เข้าสู่ปณิพพานเป็นแดนเกษมสารเอกันตบรมสุขตามหลักพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือโอกาสพระขีณาสพทั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้นิมนต์มาพระสงฆ์ 1,250 รูปนั้นล้วนตั้งแต่เป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้นัดหมายมารวบรวมกันแต่ว่าสามารถที่จะมารวมกันเป็นหมู่เป็นกลุ่มได้ด้วยอย่างไรพวกเราก็คงจะสงสัยก็ถือว่าด้วยอิทธิฤทธิ์หรือฌานมาบนอากาศหรือจะฌานมาดำดินมาโผล่ขึ้นในสถานที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่คือวัดเวฬุวัน อรันทกะหิวาปสถานเป็นสถานที่พ
พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นประทับอยู่วัดเวฬุวันนั้นเป็นวัดแรกของพระพุทธศาสนาพระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้ถวายหรือสร้างวัดถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าและพระสาวกทั้งหลายพวกเราเป็นผู้ศึกษาตามหลักพระพุทธศาสนาก็จะรู้ว่าวัดนี้เป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนาพระองค์นั้นจึงถือโอกาสว่าเห็นพระสงฆ์สาวกทั้งหลายมารวบรวมกันเป็นหมู่ใหญ่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติพระธรรมวินัยคือศีลของพระภิกษุบวชในพระพุทธศาสนาที่จะพากันสังวรระวังรักษาเอาไว้จึงจะได้เป็นพระภิกษุสรุปในพระพุทธศาสนาได้เหตุฉะนั้นพระองค์ทรงให้โอวาทพระปาติโมกข์ก็คือแสดงแต่ละข้อละข้อศีล227 ข้อให้พระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นฟังเมื่อฟังแล้วก็ได้จดจำเรื่องของศีลของพระภิกษุนั้นไว้ได้เพราะว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นพระอรหันต์แล้วก็คงไม่สงสัยในการที่จะผิดพระธรรมวินัยในศีลนั้นผู้บริสุทธิ์แต่พระองค์ก็เทศนาให้โอวาทเพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่จะบัญญัตินั้นบัญญัติไว้ให้แก่พระสงฆ์ทั้งหลายที่จะได้ประพฤติปฏิบัติสำรวมระวังตามความสามารถของตนที่จะรักษาให้ได้ความบริสุทธิ์บริบูรณ์จนมาถึงปัจจุบันนี้สมมุติสงฆ์ทั้งหลายที่บวชมาก็ดีก็ได้พากันตั้งใจรักษาตามกำลังความสามารถของตนเพื่อความบริสุทธิ์จึงมีพระสงฆ์ทั้งหลายได้พากันทำสังฆกรรมในอุโบสถมีว่าแสดงพระปาติโมกข์พระสงฆ์ทั้งหลายก็ไปนั่งรวบรวมกันฟังเพื่อให้รู้ว่าศีลของตนนั้นมีกี่ข้อและข้อไหนบกพร่องบ้างเมื่อตามจารีตในข้างหลังนี้พระองค์ก็ให้ทำความบริสุทธิ์ก่อนและจึงให้เข้าในสังฆกรรมสวดพระปาติโมกข์เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วก็ฟังอีกทีหนึ่งเพื่อความจำให้แม่นยำเหตุฉะนั้นพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายพากันทำความบริสุทธิ์วันนี้แล้วอย่างนี้วันพรุ่งนี้ญาติโยมพากันทำบุญกุศลถวายแก่พระภิกษุนั้นถือว่าเป็นผู้ที่ได้บุญมากเพราะพระภิกษุสงฆ์ทำความบริสุทธิ์บริบูรณ์ในศีลของท่านวันพรุ่งนี้ทำบุญกันก็ได้บุญมากตามสมัยครั้งพระพุทธกาลพระพุทธองค์ทรงเอาไว้ให้แก่คณะศรัทธาญาติโยมจะเป็นผู้ถือศีลอุโบสถศีลบางบุคคลนั้นก็ถือตั้งแต่วันที่7 ค่ำ 8 ค่ำ 9 ค่ำไปถึง14 ค่ำ 15 ค่ำและค่ำหนึ่ง ถือศีล3 วันในภายใน7 วันแต่บางท่านนั้นญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายก็ถือเฉพาะวัน8 ค่ำหรือวันเดือนดับ14 ค่ำหรือ15 ค่ำเดือนวันเพ็ญในวันหนึ่งคืนหนึ่งเพื่อทำความบริสุทธิ์ให้ตนเองเป็นผู้มีศีลตามหลักพระพุทธศาสนาที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้พวกเราท่านทั้งหลายทั้งพระภิกษุสามเณรก็ดีอุบาสกอุบาสิกาก็ดี
พระภิกษุสงฆ์นี้ก็จึงให้สำรวมระวังถึง227ข้อสามเณรมี10ข้อศรัทธาญาติโยมผู้ถือศีล8ก็มี8ข้อแต่ผู้ถือศีล5ก็ได้5ข้อตามกำลังของตนที่จะประพฤติปฏิบัติเอาได้พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญบุคคลผู้ที่รักษาศีลได้บริสุทธิ์บริบูรณ์แม้เป็นพระภิกษุก็ดีสามเณรก็ดีอุบาสกอุบาสิกาท่านสาธุชนทั้งหลายผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนากล่าวเลยว่าแม้บุคคลจะรักษาศีลได้วันหนึ่งคืนหนึ่งก็ดีถ้าหากเกิดล่วงลับต่อไปก็ย่อมไปสุติในสุคติในโลกสวรรค์เป็นอานิสงส์ของการรักษาศีลถ้าหากบุคคลรักษาศีล8ก็ดีก็ขึ้นขั้นสูงไปตามระดับผู้ศีล5ก็ยังไปได้แล้วไปสุคติผู้รักษาศีล8ก็ย่อมได้สูงขึ้นไปตามขั้นตอนสามเณรรักษาศีล10ได้บริสุทธิ์ดีตายลงไปมรณภาพลงไปก็ไปเกิดสุคติพระภิกษุก็ดีรักษาศีลของตนได้ดีก็ต้องไปเกิดสุคติเหมือนกันตามภูมิชั้นของการสำรวมระวังรักษาเป็นผู้มีศีลเอาไว้ได้ย่อมได้อานิสงส์ท่านผู้ที่รักษาศีลเอาไว้ได้บริสุทธิ์บริบูรณ์นี้ย่อมเป็นผู้ไม่มีวิปฏิสารความเดือดร้อนวุ่นวายจะได้เป็นผู้มีความสบายมองดูศีลของตนเองแล้วมีความสุขใจว่าตนเองบริสุทธิ์ใจก็สงบเป็นสมาธิได้สามเณรก็เหมือนกันญาติโยมก็เหมือนกันถ้ามองดูตนเองว่าตนเองรับศีลแล้วสมาทานศีลแล้วมองดูศีลของตนแล้วตนรักษาประคับประคองอยู่สำรวมระวังอยู่ไม่ด่างไม่พร้อยไม่ขาดไม่ปุดไปสักข้อเดียวยังบริสุทธิ์บริบูรณ์พอนึกขึ้นมาก็ย่อมมีความชื่นใจมีความสุขใจใจก็เลยสงบเป็นสมาธิเกิดขึ้นสามารถจะได้บรรลุธรรมได้เหมือนจิตตกฤหบดีเศรษฐีเจริญศีลานุสติกรรมฐานและลึกถึงศีลของตนก่อนเริ่มทำภาวนาพอมองดูศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วจิตก็สงบเป็นสมาธิสามารถพิจารณามีปัญญาเกิดขึ้นรู้สักกายทิฏฐิละกายรู้เข้าใจกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาได้วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในการรักษาศีลหรือการทำความดีนี่ไม่สงสัยทำความดีต้องได้ดีแน่มีความสุขแน่ทำความชั่วทำบาปย่อมมีความทุกข์เป็นผลแน่ไม่สงสัยในคำสอนพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ศีลพัตตปามาสมองดูศีลของตนไม่ถือว่าศีลพจน์ไม่ขัดข้องอยู่ในศีลของตนไม่ได้รูปคำศีลนี่ว่าศีลพัตตปามาสมั่นคงว่าศีลของตนบริสุทธิ์นี่ฉะนั้นจึงได้บรรลุเป็นพระโสดาบันบุคคลในพระศาสนานี้พวกเราท่านทั้งหลายถ้ามานึกดูแล้วว่าการบำเพ็ญของพวกเราเพราะการรักษาศีลนั้นเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติดังได้สรุปไปในศีลว่าสีเลนะสุขติงยันติคนรักษาศีลแล้วสามารถไปสุคติโลกสวรรค์ตามภูมิขั้นตอนของตนเองรักษาเอาไว้ได้สีเลนะโภคสัมปทาผู้ที่มีศีลอยู่แล้วแสวงหาทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็ได้ด้วยมาความบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ไม่รับไม่เอาต้องเอาปัจจัยทั้งหลายด้วยความบริสุทธิ์เหมือนกับพระภิกษุไปบิณฑบาตกับญาติโยมศรัทธาทั้งหลายนั่นเองท่านไม่ได้ร้องขอญาติโยมแต่ท่านก็อุ้มบาตรไปด้วยกลมสำรวมระวังแล้วแต่คณะศรัทธาจะใส่บาตรท่านมีอะไรตามได้ตามมีของศรัทธา
ท่านก็น้อมรับด้วยความเคารพกองบุญของศรัทธาญาติโยมแล้วก็นำมาโดยความบริสุทธิ์ไม่ได้ใครขโมยใครเรียกว่าได้วัตถุอาหารการฉันด้วยความบริสุทธิ์นั้นหลักแสดงให้เห็นว่าพระภิกษุนี้ก็ดีหรือคณะศรัทธาญาติโยมก็ดีผู้มีศีลไม่ได้โภคาทรัพย์สมบัติไม่ได้ปล้นได้จี้ไม่ซกชิงวิ่งราวไม่ช่อโกงใครไม่แย่งชิงเอาของใครไม่โกหกหลอกลวงใครแสวงหาทรัพย์สมบัติการค้าขายก็ดีขับรถขับเรือก็ดีสอนโรงเรียนทำการงานราชการทั้งหลายได้ปัจจัยมาด้วยความบริสุทธิ์บริบูรณ์นี่ก็เรียกว่าได้มาด้วยศีลบริสุทธิ์จะมีปัจจัยเงินทองสิ่งของมากเพียงใดก็ดีเป็นวัตถุทั้งหลายอยู่ในบ้านหรืออยู่ในวัดก็ดีเพราะได้ด้วยนะความบริสุทธิ์ไม่หวั่นไหวมีแต่ความสุขสบายไม่ขัดข้องอะไรก็เห็นได้ชัดเลยว่าสีเลนะโภคสัมปทาโภคาทรัพย์สมบัติทั้งหลายนั้นได้มาอยู่ในบ้านก็ดีญาติโยมพระได้มาอยู่ในวัดก็ดีมาใช้ก็ดีได้มาด้วยความบริสุทธิ์สีเลนะนิพพุติยันติบุคคลที่จะเข้าสู่นิพพานได้ก็อาศัยซึ่งเป็นผู้รักษาศีลในเบื้องต้นเมื่อมีศีลดีแล้วก็ทำสมาธิจิตใจก็สงบง่ายเพราะไม่มีศีลมารบกวนเป็นนิวรณ์ศีลขาดทางพ้อยมารบกวนแก่จิตใจใจก็เลยสบายสงบเป็นสมาธิได้เมื่อจิตใจมีความสงบเป็นสมาธิได้ท่านจึงวิจัยและพินิจพิจารณาธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้นั้นเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนได้และโดยรวดเร็วจึงสามารถบรรลุธรรมขั้นสูงได้แต่ก่อนจะถึงขั้นสูงก็บรรลุธรรมตามขั้นตอนพระโสดาบันบุคคลสกิทาคามีอนาคามีและสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ด้วยการรักษาศีลเป็นพื้นฐานถ้าพวกเราพากันมองดูแล้วว่ามองดูศีลของตนเองบริสุทธิ์ก็ย่อมชื่นใจพอชื่นใจใจก็เลยสงบมีความสุขเกิดขึ้นนั่นเองใจสงบนิ่งอยู่แล้วก็พิจารณายอมรู้และตามรู้ธรรมที่กำลังเทศนาอยู่นั้นเข้าใจที่พระพุทธองค์ตรัสสอนอะไรหรือธรรมะทั้งหลายที่พระพุทธองค์ตรัสสอนเอาไว้นึกขึ้นมาวิจัยพินิจพิจารณาก็ย่อมรู้แจ้งเห็นจริงตามสภาวะความเป็นจริงหรือสัจธรรมที่ตั้งอยู่ประจำโลกได้ชัดเจนนี้เป็นหลักเมื่อเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนแล้วจะมีสติปัญญาว่องไวเฉลียวฉลาดสามารถขัดเกลากิเลสออกจากดวงใจของตนตามระดับขั้นตอนจนถอนออกหมดสิ้นไม่มีกิเลสหลงเหลือหลออยู่ที่จิตใจจะได้ใจบริสุทธิ์เรียกว่าจิตใจบริสุทธิ์เกิดขึ้นมาได้อันนี้พูดอย่างง่ายๆแต่ถ้าว่าคงทำเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระดับเพราะสติปัญญาจะกำจัดกิเลสนั้นต้องเป็นตามขั้นตอนเป็นระดับเมื่อกิเลสละเอียดเข้าปัญญาก็ต้องละเอียดเข้าไปเรื่อยให้กิเลสละเอียดสุขุมลงไปฝังอยู่ในใจลึกแค่ไหนสติปัญญาก็เจาะเข้าไปพิจารณาเข้าไปเพื่อเข้าใจแจ่มแจ้งได้ก็เพราะจิตสงบอยู่ไม่ถอดถอนออกจากสมาธิยิ่งดูสิ่งนั้นให้เข้าใจและแม่นยำวิจัยวิจารณ์รู้ตามสภาวธรรมตามความเป็นจริงของธรรมะทั้งดีและทั้งชั่วเกิดขึ้นมาได้ก็เลยปล่อยวางได้ว่าทำให้คนนั้นบรรลุธรรมถึงที่สุดแห่งกองทุกข์นี่ถ้าพวกเราท่านทั้งหลายพิจารณาดูแล้วว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงโอวาทพระปาติโมกข์ในวันนี้เป็นวันคล้ายวันนั้นเราจึงพากันมาประชุมกันมีดอกไม้ธูปเทียน
ได้มากล่าวคำบูชาซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าบูชาซึ่งพระวินัยหรือบูชาถึงศีลที่พระพุทธองค์แสดงไว้นั้นเป็นสิ่งที่เราควรบูชาเราบูชาที่ถูกต้องเพราะเราไม่ได้ไปบูชาผีสางนางไม้ผีเก่าเศร้าทรงอะไรเพราะเราบูชาสิ่งที่ถูกต้องมันก็เป็นบุญเป็นกุศลเราพากันกล่าวว่าแม้ผู้มีพระภาคเจ้าและพระสงฆ์ทั้งหลายจะปรินิพพานไปนานแล้วก็ตามแต่ศาสนธรรมคำสอนคือศีลที่พระพุทธองค์ทรงให้โอวาทไปแล้วนั้นก็ยังทรงดำรงอยู่ปรากฏอยู่เท่าตราบชั่วทุกวันนี้ไม่ได้เสื่อมคลายหายไปไหนให้พระภิกษุสามเณรได้พากันรักษาสังวรระวังให้คณะศรัทธาญาติโยมรักษาศีล 8รักษาศีล 5ตามกำลังศรัทธาของตนจะได้มากได้น้อยเพียงใดก็ตามยังมีอยู่คำสอนยังมีอยู่ไม่ได้หายไปไหนบุคคลที่ไม่เข้าใจแล้วบุคคลทั้งหลายในปัจจุบันนี้ศรัทธาญาติโยมก็ดีว่าศาสนานั้นเสื่อมถอยลงไปหรือศาสนาเสื่อมไปแล้วศีลก็ไม่มีสมาธิก็ไม่มีปัญญาก็ไม่มีคนที่จะบรรลุธรรมก็ไม่มีปฏิบัติอะไรมันไม่ได้ดีทำบุญไม่ได้บุญรักษาศีลไม่ได้ศีลภาวนาก็ไม่ได้อะไรไม่มีประโยชน์อะไรพวกเหล่านั้นเขาไม่เข้าใจไม่ได้เข้าใจก็เลยไม่ได้ปฏิบัติไม่ทำบุญกุศลไม่รักษาศีลไม่ภาวนาพวกที่มีความคิดเห็นเช่นนี้ก็ทำให้ชีวิตของตนเองนั้นเสียเปล่าจากประโยชน์จากคุณงามความดีที่มีอยู่นั้นควรปฏิบัติก็ไม่ได้ปฏิบัติเลยก็ถือว่าคนนั้นเหมือนกับคนตายแล้วแต่ยังไม่ตายแต่เหมือนคนที่ตายไปแล้วเพราะไม่ได้สร้างสมอบรมคุณงามความดีสิ่งที่มีอยู่นั้นปรากฏอยู่นั้นให้เป็นที่พึ่งของตนก็ทำให้ตนเองนั้นเสียเปล่าประโยชน์ที่ชาติเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ส่วนพวกเรานั้นพากันมีความตั้งใจอยู่รักษาศีลพระเณรก็ดีคณะศรัทธาญาติโยมก็ดีตามกำลังความสามารถของตนเพราะเราเชื่อมั่นแล้วว่าศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นยังดำรงอยู่บุญบาปก็ยังมีอยู่ความดีความชั่วมีอยู่ผู้ใดจะปฏิบัติเอาอย่างไรถ้าปฏิบัติเอาไม่ดีมันก็ไม่ดีไปเลยถ้าปฏิบัติเอาของดีมันก็ได้ดีเพราะมันมีอยู่แล้วนี่พวกเราก็พอจะเข้าใจศีลที่จะรักษาศรัทธาญาติโยมไม่ต้องหวั่นไหวอะไรว่าศาสนานั้นเสื่อมคลายหายไปแล้วไม่มีอย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปสงสัยพระภิกษุสามเณรและครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อทั้งหลายท่านประพฤติปฏิบัติท่านบวชมานมนานได้เป็น40-50 ปี60 ปีแล้วบางองค์บวชมานั้นท่านต้องเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านมั่นใจคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านรู้ท่านปฏิบัติแล้วท่านกันมาแนะนำสั่งสอนพวกเราสืบมาทั้งพระก็ดีและศรัทธาญาติโยมก็ดีควรจะรักษาศีล 8ควรจะรักษาศีล 5เอาไม่ให้ได้ถ้าไม่ได้ศีล 8ขอให้พากันตั้งใจรักษาศีลถ้าท่านตั้งใจเจริญสมาธิพากันตั้งใจเจริญสติปัญญาเพื่อจะหาที่พึ่งของตนนี่ท่านก็แนะนำสั่งสอนพวกเราเพราะท่านเกิดก่อนท่านปฏิบัติก่อนท่านรู้ก่อนรู้คำสอนของพุทธเจ้าก่อนท่านก็สอนพวกเราด้วยความเมตตาเพื่อให้แสวงหาที่พึ่งของตนเมื่อทุกคนทุกท่านก็ดีทั้งพระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกา
ก็คงจะเข้าใจในเรื่องนี้เพราะความให้เรามั่นใจว่าไม่เสียหายไปไหนไม่เสื่อมคลายไปไหนใครปฏิบัติอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ย่อมสามารถได้เป็นที่พึ่งของตนเหมือนบุคคลบริจาคทานก็ย่อมได้มีความสุขเพราะมีที่พึ่งด้านวัตถุผู้รักษาศีลก็พึ่งศีลของตนว่าตนเองเป็นผู้มีศีลก็คือไม่วิปฏิสารความเดือดร้อนนั่นเองผู้มีสมาธิก็ต้องอาศัยจิตใจสงบแน่วแน่หนักแน่นมั่นคงไม่วอกแวกไม่ฟุ้งซ่านจิตใจก็มีอิสระมีความสงบสุขผู้มีสติปัญญาว่องไวเฉลียวฉลาดรู้สภาวธรรมและสัจธรรมที่มีอยู่ทั่วไปประจำโลกนี้มองไปที่ไหนก็มีแต่ธรรมะทั้งนั้นมีทั้งดีทั้งชั่วเราก็รู้จักมีทั้งบุญทั้งบาปมีทั้งคุณทั้งโทษมีทั้งประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์เราคิดดูด้วยสิ่งของทั้งหลายก็ดีด้านวัตถุสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็มีสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยไม่เป็นประโยชน์ก็มีถ้าหากเราดูแล้วอย่างนี้ก็จะเห็นชัดเจนว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นยังอยู่มั่นคงก็เรียกว่ามรรคว่าผลก็ดีที่บุคคลสามารถจะไตร่ตรองมองเห็นได้ตามกำลังสติปัญญาของตนไม่เหลือวิสัยแก่บุคคลที่มีความภาคความเพียรพยายามอยู่ที่จะเห็นได้แต่จะเห็นมากเห็นน้อยแล้วแต่สติปัญญาตรงนี้เราควรที่จะพากันมีศรัทธาความเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าและปลูกศรัทธาให้ตนเองมีความอบอุ่นเมื่อเราเดินทางที่ถูกต้องแล้วไม่ควรที่จะถอยหลังมีความตั้งใจมุ่งมั่นไปทางหน้าหาทางพ้นทุกข์เพราะเราอยากพ้นทุกข์เราก็ต้องแสวงหาต้องพากันปฏิบัติไม่ใช่คนอื่นจะปฏิบัติให้เราได้ขอจากคนอื่นได้ขอไม่ได้ต้องปฏิบัติเอาเราจะมีศีลก็ตนเองเป็นผู้ปฏิบัติเป็นผู้รักตั้งใจเจตนางดเว้นสิ่งที่จะเป็นบาปผิดศีลของตนถ้ามีการตั้งใจทำสมาธิก็มีศรัทธาเชื่อมั่นอยู่แล้วถ้าสมาธิจะมีความสงบสุขให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขแก่ตนจะไม่มีจิตวุ่นวายจิตจะได้สบายวันนี้เราเจริญด้านปัญญาเพื่อจะให้รู้แจ้งเห็นจริงเพื่อจะให้ถอดถอนกิเลสให้หมดให้สิ้นจากดวงใจกิเลสไม่หมดเมื่อไหร่ก็ต้องตั้งจิตตั้งใจปฏิบัติเพื่อกำจัดกิเลสเพื่อปัดเป่าขัดเกลากิเลสให้หมดจากดวงใจของตนนี่เป็นผลของพวกเราที่เป็นนักปฏิบัติทั้งศรัทธาญาติโยมก็ดีและพระภิกษุสามเณรก็ดีไม่ควรที่จะกังขาลังเลสงสัยที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้เอาไว้ว่าตราบใดที่มีคนปฏิบัติตามคำสอนของเราตถาคตอยู่ตราบนั้นเองก็ไม่เว้นจากผู้บริสุทธิ์ผู้บรรลุธรรมก็ต้องมีอยู่ตลอดไปก็พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างนี้เมื่อพวกเรารู้แล้วอย่างนี้ก็คือว่าคำสอนยังมีอยู่สมบูรณ์มรรคผลยังมีอยู่สมบูรณ์ไม่ขาดหายไปไหนเพราะธรรมะเป็นของประจำโลกพระพุทธองค์แม้จะเสด็จดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานไปนานแล้วก็ตามพระพุทธองค์ไม่ได้เอาธรรมะไปด้วยธรรมะสัจธรรมทั้งหลายไม่ได้เอาไปด้วยพระองค์เทศนาสั่งสอนเอาไว้เพื่อให้ได้พากันประพฤติปฏิบัติฝึกหัดดัดแปลงกายวาจาใจของตนฝึกฝนอบรมตนเพื่อจะให้พ้นทุกข์ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาเรียกว่าธรรมะมีประจำโลกไม่หนีไปไหนเราจะไปอยู่แห่งหนตำบลใดประเทศใดเมืองใดก็ดีมันก็มีหมดทั้งโลกนี่เองทั้งโกรธทั้งเกลียดก็ดีทั้งรักทั้งชังมันมีหมดทั้งความเจ็บป่วยและความไม่เที่ยงความเฒ่าแก่ชราภาพและความร่วงลับดับไปของชีวิตของสัตว์โลกทั้งหลาย
มันก็มีอยู่หมดทั่วโลกนี่ทำไมว่าธรรมะมันจะไม่มีทั่วโลกสัจธรรมมันมีทั่วโลกอยู่นั่นเองเกิดแก่เจ็บตายมันมีอยู่ทั่วโลกคนเกิดอยู่ที่ไหนไม่ไปที่ไหนมันก็เกิดแก่เจ็บตายอยู่ที่นั่นเป็นธรรมดาเนี่ยอยู่ในเมืองพวกเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามมันก็เป็นไปตามธรรมดาอยู่อย่างนี้นี่พระองค์ไม่ได้เอาไปด้วยพระองค์สอนสิ่งที่มีอยู่อย่างนี้เรียกว่าสัจธรรมใครจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามมันเป็นสภาวธรรมธรรมชาติธรรมดาเขามีอยู่ทั้งคนทุกข์ก็ดีคนทุกข์จนทุกข์จิตทุกข์ใจก็ดีมันก็มีอยู่ในโลกคนสุขใจมันก็มีอยู่มันเป็นอยู่อย่างนี้เหตุฉะนั้นที่พระพุทธองค์ตรัสสอนว่าที่ไหนมีความร้อนที่นั่นก็ย่อมมีลมและมีความเย็นที่ไหนมีทุกข์เกิดขึ้นที่นั้นก็ต้องมีสุขเหมือนกันนี่ถ้าเรามาพิจารณาดูตรงนี้ทำไมมีทุกข์จึงจะมีสุขคนรู้จักทุกข์เขาก็เลยอยากหนีทุกข์พอเขาพิจารณาเข้าใจในทุกข์เขาก็เลยวางทุกข์ก็เลยพ้นทุกข์ก็คือมีความสุขนั่นเองเหตุฉะนั้นถ้าหากเรามาพิจารณาดูแล้วว่าร้อนมีที่ไหนทำไมจึงมีความเย็นอยู่ในที่นั้นถ้าเรามาพากันพิจารณาดูสมัยใหม่เครื่องพัดเครื่องเป่าในร้อนมันออกไปทางหนึ่งความเย็นมันก็มาทางหนึ่งเช่นแอร์เนี่ยมันก็เป็นให้แสดงให้เห็นชัดเลยถ้าเราคิดดูแล้วว่าถ้ามีไฟลุกมีความร้อนมันก็ยังมีน้ำไปดับในอาบน้ำให้เยือกเย็นได้ถ้าเรามองดูน้ำแข็งเขาทำกันอยู่ทุกวันนี้น้ำมันยังไม่แข็งน้ำมันเหลวก็ต้องใช้ไฟฟ้าใช้เครื่องปั่นไม่หยุดก็เลยจนเป็นน้ำแข็งก็ออกมาจากน้ำร้อนนั่นเองความร้อนนั่นเองจนทำเป็นน้ำเย็นได้ชั้นใดก็ดีความร้อนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็ต้องมีเย็นเหมือนกันได้อาบน้ำแล้วมันก็เย็นความร้อนใจถ้าเข้าใจแล้วมันก็วางความร้อนมันก็มีความสุขใจก็เรียกว่าความเย็นมันก็มีอย่างนั้นนี่มันเป็นคู่กันอยู่อย่างนี้เองที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้แล้วพวกเราท่านทั้งหลายเมื่อมาพิจารณาดูแล้วอย่างนี้สัจธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้นั้นมันก็ยังดำรงอยู่มั่นคงอยู่นั่นเองไม่เคยเห็นมันเสื่อมไปที่ไหนคนที่ว่ามันเสื่อมก็คือคนไม่ปฏิบัติถ้าบ้านใดเมืองใดก็ดีประเทศใดก็ดีไม่ประพฤติปฏิบัติให้ฝึกฝนอบรมตนไปตามทำนองครองธรรมหรือไม่มีพระภิกษุสามเณรไม่ได้ศึกษาธรรมะแล้วบ้านนั้นเมืองนั้นย่อมมีความเดือดร้อนอยู่ไม่เดือดร้อนมากก็เดือดร้อนน้อยอาจจะมีลบลาฆ่าฟันกันผิดเถียงกันโต้แย้งซึ่งกันและกันถ้าพวกเราพากันดูแล้วประเทศมหาอำนาจทั้งหลายก็ดีเช่นว่าประเทศใหญ่ๆเขาเดือดร้อนไหมเขาไม่มีครูมีอาจารย์ไม่มีทางหลักพระพุทธศาสนาเนี่ยเขาสร้างวัตถุมาเจริญแค่ไหนเขาก็ใช้วัตถุนั้นถล่มฆ่าซึ่งกันและกันจนตายไม่รู้กี่พันกี่หมื่นกี่แสนคนนี่มันขาดหลักเมตตาต่อกันขาดหลักศีลธรรมตามหลักพระพุทธศาสนามันเป็นอย่างนั้นถ้าอยู่ในเมืองที่มีพุทธศาสนาเหมือนพวกเราถ้าหากบุคคลใดยังเข็นฆ่าซึ่งกันและกันอยู่ก็ถือว่าบุคคลนั้นไม่ใช่พุทธบริษัทในพระพุทธศาสนาเพราะผิดศีลข้อที่หนึ่งอยู่แล้วพระพุทธองค์ให้มีเมตตาต่อกันแต่เขาขาดความเมตตาเขาก็ไม่ใช่ชาวพุทธนี่มันเป็นอย่างนี้ถ้าเราดูเมืองต่างๆประเทศต่างๆอยู่ในปัจจุบันนี้ความวุ่นวายสับสนนั้นมีมากกว่าประเทศที่เราอยู่หลักของพุทธศาสนาอยู่เพราะขาดเรื่องนี้เองขาดความเมตตานี่เองเหตุฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย
ชาวพุทธบริษัททั้งหลายที่เป็นพุทธจริงๆแล้วแม้จะทุบตีกันก็ทุบตีไม่ได้จะหยิกกันก็หยิกไม่ได้จะแทงฟันฆ่ากันก็ทำไม่ลงทำไม่ลงเพราะอะไรเพราะมีศีลข้อที่หนึ่งคือข้อปาณาติบาตเพราะมีความเมตตาซึ่งกันและกันไม่เบียดเบียนกันไม่ทำลายล้างผลาญกันมีความรักกันเมตตาต่อกันอยู่เห็นอกเห็นใจเห็นชีวิตซึ่งกันและกันตนเองก็ไม่อยากตายเพื่อนมนุษย์ก็ไม่อยากตายเหมือนกันเมื่อเราพากันมีเมตตาขึ้นอย่างนี้แล้วก็เลยทำร้ายกันไม่ได้เมื่อเราทำร้ายกันฆ่ากันไม่ได้เราก็อยู่ด้วยกันแบบความสบายและมีความสุขไม่ระแวงระวังว่าคนอื่นจะมาฆ่าตนนี่เรียกว่าพุทธบริษัทในพระพุทธศาสนาทั้งเป็นพระภิกษุสามเณรในพระศาสนาจิตใจไม่ได้คิดขึ้นมาจะเบียดเบียนใครทำร้ายใครมีแต่ความเมตตาซึ่งกันและกันนี่มันก็ได้ศีลขึ้นมาแล้วหลักพระพุทธศาสนาเหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายพิจารณาดูแค่นี้ศีลข้อเดียวเท่านั้นเองก็เกิดความร่มเย็นเป็นสุขเกิดขึ้นแล้วเมื่อเราได้ถึง5 ข้อมันก็มีความสุขมากขึ้นเช่นญาติโยมก็ดีถ้าได้ศีล 8ก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นสงบมากขึ้นบ้านเมืองผู้มีศีลธรรมสามเณรก็มีศีล 10ก็รักษาบริบูรณ์แล้วก็มั่นใจเป็นผู้มีศีลขึ้นพระก็ดีถ้าท่านรักษาศีลบริสุทธิ์ได้ท่านก็ยิ่งชื่นใจแช่มชื่นมาตนเองนี่มีศีลนี่วันนี้พูดแต่เรื่องศีลเพราะพระพุทธองค์นั้นทรงตรัสสอนโอวาทพระปาติโมกข์เป็นเรื่องของศีลถ้าพูดตามภาษาอีสานแล้วศีลก็แปลว่าตัดออกไปศีลให้มันขาดออกไปสิ่งไม่ดีหรือถากออกไปเลื่อยออกไปเหมือนกับต้นไม้มันมีปูดมีเปามีกิ่งก้านมันเขาจะเอาแต่ลำต้นมันก็ต้องตัดออกหมดที่ไหนมันไม่สวยไม่งามก็เลื่อยทิ้งหมดศีลเป็นเหมือนกับบรรทัดที่เอาเลื่อยมาเลื่อยไม้เอาเลื่อยมาเลื่อยไม้ก็ต้องเลื่อยไปตามบรรทัดมันตรงไปไหนก็จะตรงไปนั่นเลื่อยออกไปแล้วที่มันเป็นปูดเป็นเปาสูงๆต่ำๆเอาไปทิ้งหมดเพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรศีลก็เหมือนกันอันไม่ดีไม่งามตรงไหนก็เลยต้องชำระออกไปละล้างออกไปทั้งกายวาจาใจนี่เมื่อหากละออกไปแล้วมันก็เป็นท่อนไม้สี่เหลี่ยมตรงด้วยก็สวยงามทำไมจึงตรงก็ดูสิคนมีศีลพูดมันก็ตรงทำงานมันก็ตรงเพราะจิตใจเขาตรงนี่แหละถ้าเราพูดดูแล้วเปรียบเทียบให้ฟังผู้มีศีลผู้มีสมาธิก็เหมือนไม้ที่เลื่อยแล้วก็ใส่กบตั้งใจใส่กบให้เกลี้ยงเกลาเกิดขึ้นก็เรื่องสมาธิเรื่องปัญญานั้นจะเอาไปทำอะไรประโยชน์อะไรบ้างเมื่อเราใส่กบเรียบร้อยแล้วอันจะมีคุณค่ามีประโยชน์สูงที่สุดจะทำเสาบ้านหรือจะเลื้อยเป็นกระดานปูบ้านหรือฝาบ้านหรือทำโต๊ะทำเตียงทำเก้าอี้ทำเครื่องเฟอร์นิเจอร์ชนิดไหนก็เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ให้มีคุณค่ามากเพราะมีสติปัญญาชั้นใดก็ดีพวกเราท่านทั้งหลายตัวของพวกเราทั้งกายวาจาใจก็เหมือนกันถ้าเราพากันชำระศีลได้นั่นก็สบายมีสมาธิก็ยิ่งสบายขึ้นมีสติปัญญารู้เข้าใจธรรมะก็ยิ่งทำให้บุคคลนั้นมีความสงบและมีความสุขอยู่ทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ไหนตื่นขึ้นมาก็แช่มชื่นอยู่ตลอดเดินไปไหนก็แช่มชื่นนั่งอยู่ไหนก็สบายอยู่ตลอดเพราะอะไรไม่มีความวุ่นวายของจิตใจนี่ครูบาอาจารย์นักปราชญ์ทั้งหลายหลวงปู่ทั้งหลายท่านได้ที่บรมครูองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเรียกว่าเป็นผู้
ค้นคว้าเห็นก่อนเพื่อนในโลกสาวกทั้งหลายท่านก็ค้นคว้าตามฟังตามก็ได้บรรลุตามๆกันไปถ้าพวกเราพากันค้นขวยพยายามอยู่แล้วก็เหมือนกับเราก้าวขาเดินตามรอยยุคนทบาทองค์ศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลายเพื่อจะเข้าให้ถึงจุดหมายปลายทางคือนิพพานเอกันตบรมสุขเป็นเมืองที่มีความสุขอยู่ตลอดท่านกล่าวไว้ว่าอย่างนี้ไม่มีชาติชราพยาธิมรณะอะไรก็เรียกว่าเป็นผู้พ้นภัยในวัฏฏะสงสารจึงสมกับว่าบวชหนีสงสารญาติโยมทั้งหลายพากันมารักษาศีลกเนกขัมมะมาเหมือนกับบวชนั่นเองพอออกจากบ้านที่หาสถานมาบ้านช่องมาละออกมาได้ส่วนบุคคลเขาละไม่ได้เขาติดเขาก็มาไม่ได้บุคคลออกมาได้ก็เรียกว่าคนละมาได้ทำให้จิตกิเลสของตนเองเบาบางไม่ติดห่วงอยู่ในบ้านของตนพระภิกษุสามเณรท่านออกมาแล้วท่านก็ออกมาได้ท่านก็มาบวชในพุทธศาสนาก็เรียกว่าท่านหาวิธีออกการออกเดินทางของท่านเพื่อความพ้นทุกข์ก็เรียกว่าบวชหนีสงสารเพื่อจะให้ทางพ้นทุกข์ไม่เวียนว่ายตายเกิดมาตัดสงสารจุดหมายปลายทางก็คือนิพพานเป็นสถานที่ดับทุกข์ร้อนพวกเราทั้งหลายถ้ามาพิจารณาดูแล้วกิเลสเหมือนกองไฟเมื่อเอาน้ำมาดับไฟสนิทแล้วไฟก็ไม่มีเชื้อเพลิงไม่มีเชื้อเพลิงแล้วเราจะไปเหยียบก็ได้ไปจับก็ได้มันไม่มีอะไรจะไหม้มือไม่มีความร้อนเกิดขึ้นท่านใดก็ดีจิตใจก็เหมือนกันพระอริยเจ้าทั้งหลายที่ท่านได้แล้วท่านพ้นแล้วท่านพ้นภัยไปแล้วนั้นจะมีความสุขแค่ไหนส่วนพวกเรานี่ได้นิดๆหน่อยๆยังอยู่ไกลหลายหมื่นวาอยู่ที่จะไปนิพพานนั้นก็ยังพอมองเห็นแล้วว่ายังมีความสุขขึ้นมาบ้างมีบุญบารมีเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเราก็หวังความพ้นทุกข์กันทั้งนั้นเมื่อจุดมุ่งหมายที่เราตั้งเอาไว้ต้องการพ้นทุกข์เราก็ขยันหมั่นเพียรพากันตั้งใจเพราะเราอยากได้ของดีเหมือนพระขีณาสพทั้งหลายเนี่ยท่านคงฌานมาหรือมาดูอิทธิฤทธิ์รวบรวมอยู่กับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่วัดเวฬุวันกลันทะนิวาปาสถานที่กรุงราชคฤห์ประเทศอินเดียนู้นเป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนาเหตุฉะนั้นเรามาบูชาวันนี้เรามารักษาศีลมาฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญภาวนาเพื่อเป็นพุทธบูชาเป็นปฏิบัติบูชาเพื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าพวกเราก็ควรภูมิใจในการบูชาของพวกเราฟังเทศน์อยู่สงบก็บูชานั่งเจริญเมตตาภาวนาฝึกฝนอบรมอยู่ปฏิบัติบูชาขอถวายกายถวายชีวิตแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าแก่พระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ย่อมในอานิสงส์อันยิ่งใหญ่เป็นปัจจัยที่จะติดตามพวกเราไปทุกภพทุกชาติถ้ายังไม่ถึงนิพพานจนเข้าสู่นิพพานเป็นที่สุดแห่งความปรารถนาของบุคคลที่ต้องการความดีเหตุฉะนั้นการบรรยายธรรมเกี่ยวกับโอวาทปาติโมกข์ในวันนี้มาแต่ต้นจนอวสานนั้นก็ขออำนวยอวยพรให้พระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้แล้วควรกำหนดจดจำนำคำเทศนี้ไปพิจารณาแล้วก็จะเข้าใจตามกำลังความสามารถของตนผลก็จะได้รับอานิสงส์คือความสุขความเจริญเกิดขึ้นแก่ตนก็ขอยุติการบรรยายทำเพียงแค่นี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แต่นี้ต่อไปก็ขอให้ทำความสงบเรา
มาแสวงหาซึ่งความสงบคนเรานี้ถ้าไม่แสวงหาด้วยตนเองให้ค้นคว้าด้วยตนเองจะอาศัยแต่บุคคลอื่นอย่างเดียวนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้เหตุฉะนั้นพวกเราที่ได้มาบวชในบวรพุทธศาสนาเป็นของทำได้ยากหากบุคคลไม่มีศรัทธาความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยคือพระพุทธธรรมพระสงฆ์แล้วก็ไม่สามารถที่จะมาบวชในพระพุทธศาสนาได้เหตุฉะนั้นถ้าเราพิจารณาดูกันแล้วคนเกิดขึ้นมาอยู่ในโลกนี้จึงมีมากมายหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านคนแต่คนที่จะแสวงหาทางพ้นทุกข์นั้นมันมีน้อยส่วนมากแล้วจะมีแต่แสวงหาทางที่จะนำให้ตนเองมีความทุกข์แต่ภายหน้าเพราะอะไรเพราะบุคคลไม่เข้าใจในการเดินทางไม่เข้าใจในการปฏิบัติไม่เข้าใจรู้ว่าเหตุนี้เกิดขึ้นผลออกมาจะเป็นอย่างไรก็ไม่เข้าใจในเรื่องนี้ก็เลยพากันทำไปพูดไปและคิดไปตามอำนาจของกระแสกิเลสทั้งหลายว่ามันถูกต้องแต่ก็เมื่อดำเนินไปแล้วก็ทำให้เรานี้มีความทุกข์ไปทั้งหน้าจนถึงเฒ่าถึงแก่แล้วก็ถึงที่สุดคือตายไปเปล่าประโยชน์เฉยๆตายไปด้วยมีความทุกข์ใจอันนี้เป็นส่วนมากส่วนบุคคลที่แสวงหาหนทางที่ถูกต้องนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากแต่จะยากเพียงใดก็ตามครูบาอาจารย์นักปราชญ์ทั้งหลายท่านก็ยังค้นคว้าและแสวงหาพบเจอหนทางตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้พวกเรานั้นได้น้อมตัวเข้ามาในพระพุทธศาสนานำเคารพกราบไหว้บูชาซึ่งพระพุทธธรรมพระสงฆ์เชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าการทำดีต้องมีความสุขใจเป็นผลในความดีที่ตนเองกระทำนั้นการบุคคลทั้งหลายทำแต่บาปความชั่วอันนำทุกข์มาให้แก่บุคคลทั้งหลายนั้นก็เป็นเชื่อมั่นว่าการทำชั่วต้องได้รับความทุกข์เป็นผลแน่นอนการกระทำความดีนั่นได้รับความสุขแน่นอนเมื่อบุคคลทั้งหลายมีความเชื่อมั่นในกรรมอย่างนี้เรียกว่าบุคคลนั้นเป็นพุทธบริษัทในพระพุทธศาสนาแบบนี้พวกเราได้มาบวชมาห่มผ้ากาสาวพัสเนี่ยนุ่งสบงที่พุทธองค์ทรงอนุญาตไว้ให้ห่มจีวรที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ให้ห่มจีวรเนี่ยพากันมีสังฆาติสำหรับพาดบ่าสำหรับห่มกันหนาวก็เป็นเรื่องของพระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ให้มีสำหรับพระภิกษุสามเณรผ้ากาสาวพัสทั้ง3ผืนนี้เรียกว่าเป็นสมบัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงได้นุ่งห่มและคลอง
ท่าตามนี้อันบุคคลที่มีความเลื่อมใสเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าก่อนจึงจะน้อมตัวเข้ามาให้รับท่ากายสาวพัสนี้จึงได้บวชในบวรพุทธศาสนาเป็นของที่ทำได้ยากบุคคลมีมากมายดังได้กล่าวมานั้นเขาก็ไม่สามารถที่จะบวชได้เพราะอะไรเพราะเขาไม่มีบุญบารมีและไม่มีสติปัญญาน้อมเชื่อไปในทางที่ถูกต้องเขาก็บวชมาปฏิบัติในพระพุทธศาสนาไม่ได้เขาจึงถือศาสนาต่างๆลัทธิต่างๆไปตามกำลังความสามารถของเขาและความเห็นของเขาก็เป็นเรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของพวกเราอันนี้พวกเรามาคิดดูอย่างนี้ก็เข้าใจว่าเรานี่มุ่งหน้าเข้ามาถูกหนทางเพื่อมาสร้างความดีเพื่อมาฝึกฝนอบรมตนให้มันดีขึ้นให้มีบุญบารมีมากขึ้นให้สติปัญญาเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นให้เป็นผู้มีความเฉลียวฉลาดรู้เหตุรู้ผลรู้อะไรเป็นเหตุนำความทุกข์มาให้แก่บุคคลรู้อะไรเป็นเหตุนำความสุขมาให้แก่บุคคลอันนี้พวกเราพากันศึกษาฉะนั้นผู้บวชมาใหม่ก็ดีผู้บวชเก่าก็ดีควรมีปลื้มปีติยินดีในชีวิตของตนที่ได้หันหน้าเข้ามาพึ่งท่ากาสาวพัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็มาพึ่งผ้าเรามาพึ่งบาตรก็เป็นสมบัติของพระพุทธเจ้ามาพึ่งพระธรรมวินัยพระธรรมก็มาพึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าวินัยคือศีลก็มาพึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้ารวบรวมแล้วเหล่านี้น้อมตัวเข้ามารับโอวาทน้อมตัวเข้ามาเพื่อศึกษาตามศาสนธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อหาทางพ้นทุกข์ก็เพราะเราเป็นผู้มีศรัทธาความเชื่อมั่นประสาทะความเลื่อมใสฝังไว้ในจิตใจของพวกเรามาหลายภพหลายชาติแล้วเราจึงสามารถมาบวชได้ถ้าหากเราไม่มีบุญบารมีมาแต่ชาติอดีตเคยสร้างสมมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะมีความเชื่อน้อมเข้ามาบวชได้เพราะไม่มีบารมีผู้มีบุญบารมีจึงเข้ามาบวชได้เหตุฉะนั้นไม่ว่าตั้งแต่คนทุกข์ก็ดีคนละเรือนก็ดีคฤหบดีกุดุมพีเศรษฐีมหาเศรษฐีพราหมณ์มหาศาลพระราชามหากษัตริย์ตาธิราชทั้งหลายเนี่ยบุคคลทั้งหลายมีวรรณะต่างๆกันหรือร่ำรวยมั่งมีต่างกันก็ตามแต่หากไม่มีบุญบารมีแล้วก็ไม่สามารถที่จะบวชในบวรพุทธศาสนาได้เพราะเสียสละออกมาไม่ได้มีความเกี่ยวข้องพัวพันติดอยู่จึงออกมาบวชเพื่อปฏิบัติให้ตนเองเจริญก้าวหน้าขึ้นไปไม่ได้ใครจะว่าตนเองนี่ปฏิบัติเก่งก็แล้วแต่ฆราวาสปฏิบัติดีกว่าภิกษุสัมมณีนใครจะว่าตนเองเก่งแค่ไหนก็ตามปฏิบัติแต่ไม่สามารถที่จะออกมาบวชมาประพฤติปฏิบัติเหมือน
ภิกษุสามเณรไม่ได้นั้นก็ยังไม่เก่งอยู่นั่นแหละยังไม่ดีอยู่นะดีแต่พูดเฉยๆมันปฏิบัติไม่ได้นี่เป็นเรื่องอย่างนี้ผู้ที่เขาโจมตีว่าภิกษุสามเณรอย่างนู้นอย่างนี้อยู่ในสมัยปัจจุบันนี้ถ้าเขาดีจริงๆเขาเก่งจริงๆเขาเสียสละจริงเขาก็ต้องมาบวชมาฝึกฝนอบรมมาปฏิบัติทดสอบลองดูว่ามันมีคุณภาพแค่ไหนการบวชในพุทธศาสนามีการประพฤติปฏิบัติอย่างไรที่จะเป็นหน้าที่ของนักบวชคำว่านักบวชก็คือเนกขัมมะมันก็ต้องออกจากความกังวลทั้งหลายไม่ยุ่งพัวพันไม่หลงมัวเมาอยู่ในคฤหัสถ์วิสัยอย่างนั้นนี่จึงได้เป็นเนกขัมมะส่วนพวกเรานั้นจะเสียสละออกมาได้มากน้อยเพียงใดหลายปีบ้างหลายน้อยปีบ้างในตามกำลังของตนออกมาฝึกฝนอบรมมันก็ดีกว่าคนที่ไม่ออกมาไม่ได้พูดเฉยๆออกมาประพฤติปฏิบัตินี่ถ้าหากพวกเราพิจารณาดูเช่นนี้ก็จะรู้ว่าเรานี่มีบุญบารมีเคยสร้างสมอบรมมาในชาติอดีตแล้วมาชาตินี้เราก็จะพยายามที่จะสร้างคุณงามความดีฝึกฝนอบรมตนให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเพื่อหาทางพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงไปเป็นจุดหมายปลายทางของนักบวชในบวรพุทธศาสนาไม่ใช่มาบวชเพื่อจะหวังอยากวกวนอยู่ในโลกนี้โลกนี้มันก็เหมือนกับกองไฟมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งนั้นมันไม่ใช่เจ็บของที่จะนำให้เรามีความผาสุกอะไรเรามาเกิดอีกอยู่มันก็มีแต่ความทุกข์ถ้าหากเรามาพิจารณาดูสิ่งนี้พระพุทธองค์ก็เป็นพระราชามหากษัตริย์ยังเสียสละทรัพย์สมบัติออกมาบวชในบวรพุทธศาสนาแสวงหาโมกขธรรมนำตนให้พ้นจากกองทุกข์เข้าสู่นิพพานได้ทำไมพระองค์นั้นจึงออกมาได้มีปราสาท3 ฤดูหน้าร้อนก็มีปราสาทหนึ่งอยู่หน้าฝนก็มีปราสาทหน้าหนาวก็มีปราสาททั้ง3 ฤดูยังไม่ติดไม่ยึดมั่นถือมั่นทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็ไม่ติดไม่ยึดมั่นถือมั่นพระองค์ก็มีใจเด็ดเดี่ยวส่วนพวกเราทั้งหลายนี้สมบัติไม่มีอะไรไม่มีปราสาท3 ฤดูก็ไม่มีบ้านก็ไม่ใหญ่โตมโหฬารอะไรไม่มีโภคาทรัพย์สมบัติอะไรมากมายทำไมจึงจะเสียสละออกมาไม่ได้มันก็ดูพวกฆราวาสทั้งหลายที่ออกมาไม่ได้ทำไมเขาจึงออกมาบำเพ็ญไม่ได้ก็เพราะเขาติดเขาหลงเขาเสียสละไม่ได้สมบัตินิดๆหน่อยๆก็ยังหลงอยู่ออกไม่ได้นี้เราเห็นเด่นชัดเจนเลยทีเดียวว่าเพราะไม่มีสติปัญญาพวกเรานี้สมบัตินิดเดียวก็ยังจะละไม่ได้วางไม่ได้ปล่อยไม่ได้เราต้องน้อมนึกระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเสียสละละจากเคหสถานบ้านซ่องหอประสาทราชมณฑลทั้งหลายโภคาทรัพย์สมบัติทั้งหลายญาติพี่น้องวงตระกูลทั้งหลายท่านเสียสละสลัดออกไปปล่อยวางออกไปได้ท่านไม่พัวพันเรื่องห่วงใยอยู่กับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นพระองค์จึงหลุดพ้นไปได้ส่วนพวกเรานี้ต้องควรที่จะศึกษาต่อไปเพื่อจะให้เข้าใจคนทั้งหลายปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายทั้งหลายของพวกเราพ่อแม่สามีภรรยาลูกหลานก็ดีมันเป็นของใครของมันทั้งนั้น
การสร้างคุณงามความดีเป็นเรื่องของพวกเราไม่ใช่เรื่องของคนอื่นเรื่องของตนเองที่จะสร้างคุณงามความดีถ้าเราไปหลงมัวเมาลุ่มหลงอยู่ยึดมั่นถือมั่นอยู่วุ่นวายอยู่เราก็ต้องเสียเปรียบและไม่ได้ประโยชน์เพราะเราไปหลงทางนอกเราควรที่จะพากันเสียสละออกไปเวลานั่งทำสมาธิต้องเสียสละออกไปหมดทั้งพ่อทั้งแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่สหายเพื่อนฝูงสามีภรรยาลูกหลานอะไรทรัพย์สมบัติทั้งหลายเวลาทำสมาธิต้องปล่อยวางหมดไม่เอามายึดมั่นถือมั่นไม่ให้เกี่ยวข้องภายในจิตของตนเหมือนกับเรารังเกียจคนอื่นเราไม่ได้รังเกียจเราเสียสละเขาไว้ต่างหากสมบัติทั้งหลายก็ทิ้งไว้ต่างหากเวลาเราทำสมาธิเราไม่ให้จิตของเราไปยุ่งด้วยถ้าจิตของเรายุ่งยังดื้ออยู่ยังไม่มาอยู่กับข้อธรรมกรรมฐานลมหายใจเข้าออกที่เราตั้งเอาไว้เป็นข้อธรรมกรรมฐานก็ต้องบอกมันสิบอกจิตคนเราเกิดขึ้นมาอยู่ในโลกนี้เมื่อตายไปแล้วมันเอาสมบัติอะไรไปด้วยมันเอาเงินเอาทองเอาสิ่งของเอาปู่ย่าตายายญาติพี่สหายลูกหลานสามีภรรยาโภคาทรัพย์สมบัติทั้งหลายมันเอาไปได้ด้วยไหมคนเรามันตายไปแล้วนี่ในโลกนี้มันมีเงินแค่ไหนมันเอาไปด้วยไม่มีใครเอาไปสักสตางค์เดียวทรัพย์สมบัติทั้งหลายไม่ต้องว่าตั้งแต่ฆราวาสญาติโยมทั้งหลายเนี่ยพระภิกษุสามเณรก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดีเนี่ยมรณภาพแล้วกุฏิวิหารศาลาโรงล่านทั้งหลายที่สร้างเอาไว้ก็ดีก็ไม่เอาไปด้วยเนี่ยผ้าสบงจีวรบาทก็ดีกระดูกแข้งกระดูกขาต้นตัวทั้งหลายนี่ว่าเป็นของเราก็ยังเอาไปด้วยไม่ได้ไม่มีใครเอาสมบัติอันนี้ไปทิ้งไว้กับโลกนี้เรียกว่าสมบัติของโลกนี้รูปร่างกายของพวกเราจะเอาอะไรแล้วเป็นที่พึ่งของตนแต่รูปร่างกายของตนก็ยังเอาไปด้วยไม่ได้ไม่มีครูบาอาจารย์องค์ไหนเอาไปทิ้งไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาเผากันมันมีแค่นี้วันนี้ที่เราจะเอาไปด้วยนั่นก็มีแต่บาปกับบุญเท่านั้นใครสร้างบาปก็เอาบาปไปใครสร้างคุณงามความดีบุญบารมีกุศลทั้งหลายก็เอาสิ่งนั้นไปเช่นบุคคลพากันทำบุญทำทานการกุศลก็ต้องเอาบุญกุศลนั้นไปด้วยรักษาศีลเราเป็นผู้มีศีลตั้งอยู่ในศีลของตนเราก็เอาศีลไปได้แค่ศีลถ้าเรานั่งทำสมาธิจิตใจสงบเป็นสมาธิแน่นมั่นคงจิตมีความสุขเราก็ได้แค่สมาธิที่เราจะเอาไปถ้าเรามีสติปัญญาว่องไวเฉลียวฉลาดรอบรู้ในกองสังขารทั้งหลายตามกำลังความสามารถของตนบุคคลนั้นภิกษุสามเณรองค์นั้นก็ต้องเอาสมบัติสูงขึ้นไปทำให้ใจของตนเองมีความสุขสบายมากขึ้นก็จะเป็นที่พึ่งอันนี้เป็นสมบัติของเราโดยเฉพาะไม่ใช่ของคนอื่นไม่ใช่คนอื่นจะทำให้เราต้องทำเองเป็นประโยชน์ของตนหากทุกท่านทุกองค์พิจารณาดูสิ่งนี้แล้วทั้งภิกษุสามเณรเราก็ควรที่จะพิจารณาว่าเราจะได้สมบัติอะไรบ้างในปัจจุบันนี้ที่จะติดตัวเราไปถ้าเรามองดูอย่างนี้แล้วเราก็รีบเร่งค้นขวยเดินจงกรมนั่งภาวนาฝึกฝนอบรมจิตใจของตนมีช่องว่างเมื่อไรก็ตั้งใจเดินจงกรมนั่งภาวนาพิจารณาตรวจตาดูจิตใจของเรามันไปเกี่ยวข้องวกวนอยู่ที่ไหน
มันพัวพันฟั่นเฟืออยู่กับอะไรยึดมั่นอยู่กับอะไรบ้างทำให้มีความกังวลเกิดขึ้นมันไม่มีอะไรที่เราจะเอาดังได้กล่าวมานั้นเอาอะไรก็เอาไปไม่ได้แล้วก็ควรที่จะวางไว้เวลาทำสมาธิแต่วกมาหารูปร่างกายของเรานี้แล้วก็ยังเอาไปด้วยไม่ได้อยู่จะเอาทรัพย์สมบัติภายนอกไปได้ยังไงเราก็จะได้สอนใจของพวกเราดูว่าทำไมมันไปหลงยึดมั่นผัวพันปั้นเฟืออยู่กับสิ่งที่ภายนอกนี่เป็นเรื่องของพวกเราเป็นนักปฏิบัติเพื่อจะได้สลัดสิ่งทั้งหลายนั้นออกจากจิตใจนี่ว่าเสียสละปล่อยวางออกไปทำให้ตนเองอยู่เหมือนคนเดียวอยู่กุฏิก็ดียืนเดินนั่งนอนไปไหนนั่งภาวนาอยู่กับเพื่อนกับฝูงก็เหมือนกันทำให้เหมือนอยู่คนเดียวธรรมะทำให้เหมือนอยู่คนเดียวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สั่งสอนสาวกภิกขุโนภิกขุณีสมัยครั้งพุทธกาลโน้นก็มุ่งหวังว่าอยากให้จิตของเรานั้นเป็นสมาธิอยู่ในอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียวไม่ได้ไปยุ่งกับอะไรภายนอกก็เรียกว่าอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวจิตสงบนิ่งเป็นสมาธิอยู่ในอารมณ์เดียวก็เหมือนอยู่คนเดียวเพราะแยกอารมณ์ต่างๆออกจากจิตใจหมดไม่มีอะไรมารบกวนจิตใจมีแต่ความสงบสุขเกิดขึ้นก็เป็นสมบัติของตนที่เรียกว่าการฝึกฝนอบรมจิตใจให้เป็นสมาธิแต่มันก็ไม่เป็นสมาธิง่ายๆก็ตามอย่าไปคิดวุ่นวายอะไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วค่อยใช้สติปัญญาควบคุมดูแลตัวตาจิตใจของตนเองไปเรื่อยๆว่ามันไปติดอยู่ที่ไหนมันไปวกวนอยู่ที่ไหนมันยึดมั่นอยู่กับอะไรเราจะได้เข้าใจในสิ่งนั้นมันอยู่กับข้อธรรมกรรมฐานไหมมันสงบอยู่ในอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียวเป็นสมาธิไหมใจของเราเรานั่งอยู่นี่มันอยู่กับเราไหมหรือมันไปคิดที่อื่นให้มันอยู่กับเราสิอย่าให้มันอยู่ที่ไหนให้อยู่กับตนกับตัวของเราจิตใจที่มันคิดอย่าให้ไปคิดภายนอกเสียสละออกไปหมดทั้งอดีตอนาคตปลดปล่อยออกจากจิตใจให้หมดเรื่องอดีตอะไรมันแล้วมาถ้ามันแล้วไปจะไปคิดมันมาสิ่งใดที่ยังไม่มาถึงเป็นอนาคตคืออย่าไปคิดถึงมันอย่าไปคิดค้นคว้ามันมาอย่าไปคาดคะเนในอนาคตเราพิจารณาอยู่ในปัจจุบันเดี๋ยวนี้จิตของเราอยู่ที่ไหนอยู่กับตนกับตัวไหมอยู่กับข้อธรรมกรรมฐานลมหายใจเข้าออกไหมเราต้องใช้สติปัญญาควบคุมดูแลจิตใจของตนเพื่อให้อยู่กับข้อธรรมกรรมฐานเมื่อหากเราทุกคนเสียสละทั้งภายนอกทั้งอดีตอนาคตออกได้จิตของเราก็จะหันเข้ามาสงบเป็นสมาธิได้มันไม่ยุ่งอะไรมันก็สงบเท่านั้นเนี่ยเพราะมันไม่ยุ่งไม่เอาอะไรทั้งนอกไม่วุ่นวายอะไรใจมันก็น้อมเข้ามาอ่อนนุ่มนวลเนี่ยจิตอ่อนควรแก่การงานก็ได้รับความสงบคำว่าอ่อนควรแก่การงานนั้นคืออย่างไรจิตของเรานั้นมันไม่ไปยุ่งข้างนอกมันลดมณฑิฐิลงมันไม่แข็งกระด้างมันไม่มีพยาบาทนิวรณ์มันลดลงไปมันลดทั้งกามฉันทานิวรณ์ความพัวพันและความเพลิดเพลินมันลดออกหมดความง่วงเหงาหาวนอนเราเคยนอนมามากแล้วเราปลุกตนเองให้ตื่นขึ้นว่าจะสร้างคุณงามความดีให้ได้ที่พึ่งของตนให้เกิดให้มีขึ้นได้รับผลแก่ตนจิตของเราฟุ้งซ่านมันจะฟุ้งไปทำไมมันจะวุ่นวายไปอะไรกับโลกนี้มันเอาไปด้วยไม่ได้เราจะสงสัยทำไม
จะมีวิกิกิจฉานิวรณ์เกิดขึ้นมาทำไมไม่ต้องสงสัยในการปฏิบัติเพราะพระพุทธองค์นั้นบำเพ็ญมาแล้วพระสาวกทั้งหลายที่ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านก็บรรลุธรรมตามกันมาครูบาอาจารย์นั้นท่านบวชสืบกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ท่านก็ได้ฝึกฝนอบรมมาได้คุณงามความดีมีความสงบเกิดขึ้นมีความร่มเย็นเป็นสุขเกิดขึ้นเราจะไปสงสัยทำไมในการปฏิบัติแล้วก็ตั้งใจบำเพ็ญของเราเท่านั้นเองถ้าเรามีความตั้งใจบำเพ็ญอยู่เช่นนี้ผลก็จะได้รับคุณงามความดีที่เราเป็นนักปฏิบัติค่อยเป็นค่อยไปค่อยทำไปทุกวันค่อยฝึกสติความระลึกได้ให้ระลึกเร็วๆสัมปชัญญะความรู้ตัวให้รู้เร็วๆเข้ายืนเดินนั่งนอนให้มีสติทำกิจการงานให้มีสติควบคุมเราพูดก็ให้มีสติเราคิดก็ให้มีสติแล้วก็คุมใจของเราที่เราคิดนี่สิให้มีสติควบคุมดูแลอยู่ให้อยู่กับข้อธรรมกรรมฐานอย่าให้จิตพุ่งซ่านรำคาญออกไปภายนอกให้กิเลสหลอกลวงออกไปตามอำนาจของกิเลสเราควรจะยับยั้งชั่งใจของตนเองเพื่อให้ใจของเรานั้นอยู่สงบโลกนี้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันบ้านเมืองมันเป็นยังไงก็เรื่องของบ้านเมืองไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขาคนเกิดคนตายมันเกิดอยู่ทุกวันมันตายอยู่ทุกวันมันก็เกิดก็ตายอยู่นี่จะลบราฆ่าฟันกันอยู่ที่ไหนมันก็เรื่องของโลกในลบราฆ่าฟันมันเท่ามันแก่มันก็ตายอยู่เป็นโรคภัยไข้เจ็บมันก็ตายอยู่โลกมันเป็นอยู่อย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องไปวุ่นวายกับมันเรื่องของโลกถ้าเราอยากรู้โลกเรียนโลกให้เข้าใจถ้าโลกมันเป็นอย่างนี้เราไปวุ่นวายกับมันก็วุ่นวายเกิดขึ้นทันทีเราก็ต้องวางไม่ตามสภาวะของโลกตามธรรมชาติของมันนี่เราจะศึกษาอย่างนี้เมื่อเราศึกษาเข้าไปเรารู้เข้าไปแล้วเราจะได้เข้าใจหาวิธีปล่อยวางว่าตนเองนี่ไปยึดเอาอะไรทุกอย่างในโลกนี่มันก็เป็นทุกข์สิเรายึดเอาอะไรในโลกนี่มันว่าเป็นของเราหมดมันก็ทุกข์มันแบกมันหามโลกเอาไว้มันก็ทุกข์ตรงนี้สิเป็นปัญหาที่พวกเราใช้สติปัญญาที่นิพพิจารณาว่าเรานี่มันหลงโลกมายึดเอาโลกว่าเป็นของเรามันก็ไปหลงวันนี้เราจะมาศึกษามาพิจารณาว่าอะไรทุกอย่างเราตายแล้วเอาไปด้วยไม่ได้ทั้งนั้นนี่ตรงที่เราจะให้มันเข้าใจเมื่อเอาไปด้วยไม่ได้เราจะไปยึดมั่นถือมั่นอย่างไรให้เราใช้ไปเฉยๆมันมีแล้วก็ใช้มันไปนั่นน่ะถ้าไปถึงเมื่อเราตายท่านเองมันไม่ใช่สมบัติของเราที่แท้จริงที่เราศึกษาอย่างนี้เพื่อจะรู้ความจริงของการประพฤติปฏิบัติแต่นี้เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะควบคุมดูแลจิตใจของเราไม่เหิมไปตามกระแสของโลกจิตมันก็หยุดนิ่งนี่มันจะเอาไปทำไมเอาไปมันก็ตายนิจากมันอยู่มันจะไปยุ่งทำไมยุ่งไปมันก็ตายนิจากมันอยู่เอาอันนี้มาข่มขู่จิตมาตักเตือนจิตมาปราบปรามจิตของตนให้มันสงบอยู่กับข้อธรรมกรรมฐานเมื่อเราลึกถึงมรณานุสติเป็นเครื่องประกอบอยู่อย่างนี้จิตมันก็ไม่วิ่งไปตามกระแสของกิเลสทั้งหลายมันก็ไม่ยุ่งไปกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นใจมันก็น้อมเข้ามาหาความสงบได้เพราะมันว่ามันไม่เอาอะไรแล้วเอาอะไรก็เอาไปด้วยไม่ได้ไม่รู้ไปยุ่งทำไมให้เกี่ยวพันทำไมยุ่งเหยิงทำไมใจมันเลยหดหู่เมื่อมันหดหู่แล้วมันก็อ่อนแล้วมันก็สงบเป็นสมาธิไม่เอาอะไรดีกว่าอยู่สงบนิ่งๆลองดูแล้วพิจารณาเดี๋ยวนี้อะไรทุกอย่างในโลกนี่ไม่เอาทั้งนั้นทำใจของเราอย่างนั้นลองดูไม่เอาสักอย่างละมาดูจิตของเราที่มันอยู่กับตัวนี่ลองดูหรืออยู่กับลมหายใจเข้าออกที่ปลายจมูกไม่เอาอะไรทั้งนั้นมีแค่นี้ที่จะเอาที่จะดูเท่านั้นดูจิตใจของตนอยู่กับลมหายใจเข้าออกท่านลองดูหรือจะตั้งไว้ที่ไหนเมื่อเราไม่เอาอะไรเลยเมื่อเราคิดว่าไม่เอาอะไรตรงนี้แหละตรงเราจะเห็นจิตใจของเราสงบเป็นสมาธิ
อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะนักปฏิบัติเพราะจิตมันวางทั้งนั้นวางหมดเลยว่ามันไม่เอาอะไรใจมันก็น้อมเข้ามาสู่ความสงบเป็นสมาธินี่แบบพวกเราเป็นนักปฏิบัติหาฝึกหัดปฏิบัติเพื่อจะให้ได้รับความสงบอย่างรวดเร็วด้วยเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะควบคุมดูแลจิตใจของพวกเราตักเตือนจิตใจของพวกเราให้อยู่ในความสงบไม่ให้วิ่งไปตามกระแสของกิเลสของโลกมันก็สามารถที่จะทำให้จิตใจของเราสงบได้รวดเร็วเป็นสมาธิได้ใจก็มีความสุขเกิดขึ้นจิตมีสมาธิมันไม่ยุ่งอะไรมันอยู่คนเดียวมันเราอยู่คนเดียวไม่มีใครมายุ่งเราก็อยู่สบายเรานอนอยู่ในห้องสงบอยู่คนเดียวมันก็สบายไม่มีใครมายุ่งชั้นใดก็ดีจิตใจที่สงบก็เหมือนกันมันอยู่อารมณ์เดียวไม่มีนิวรณธรรมอะไรมายุ่งแก่จิตใจทั้งโลกนี่มันไม่มายุ่งจิตมันก็เลยสงบเป็นสมาธิมีความสุขอยู่ถ้าหากคนเรามองดูความตายอยู่ใกล้ตนแล้วก็จะเรียบขนขวายสร้างคุณงามความดีให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตนเองได้ถ้าบุคคลไม่เจริญมรณานุสติกรรมฐานไม่ระลึกถึงความตายในวันหนึ่งวันหนึ่งไม่รู้ว่าตนเองจะตายในวันใดวันหนึ่งแล้วก็ย่อมเป็นคนประมาทเป็นคนที่หลงละเลงเพลิดเพลินอยู่ว่าชีวิตของเรานี้จะอยู่ได้ยืนยาวนานไปหลายวันหลายเดือนหลายปีก็จะมีความประมาทโอวาทธรรมหลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปฏิโปขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ